เอาละค่ะกลับมาสู่ช่วงที่2นะครับเอพูดในเบรกที่แล้วว่าในงบปี 67เนี่ยเขาจะเอาส่วนที่เหลือกับเอาส่วนที่เป็นงบกลางนะครับทีนี้ในปี 68เนี่ยมีเรื่องงบกลางบ้างไหมก็เขาตั้งอยู่ในงบกลางเลยครับในกรณีของปี 67เนี่ยเขาก็จะเอางบที่เหลือในงบกลางท่านนายกมาใช้แล้วก็เขาก็จะตั้งออกพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับเพิ่มเติมปี2567อีกฉบับหนึ่งอันนี้งบปี 67ที่เขาจะเอามาซึ่งจะเกิดหลังจากนี้ส่วนตอนนี้ที่กำลังทำอยู่คือ68เนี่ยเขาใส่เข้าไปในงบกลางเลยอาจารย์ซึ่งผมไม่เห็นเขาสำหรับผมติดใจตรงที่ว่างบดิจิตอลวอลเล็ตที่ใส่เข้าไปในงบกลางคืออย่างนี้ท่านผู้ชมกฎหมายพรบงบประมาณเนี่ยนะมันจะเป็นตามมาตรานะมาตรา2 3 4 5 6 7 8 9 10ไล่ไปสมมติงบกลางก็มาตราหนึ่งกระทรวงหนึ่งก็มาตราหนึ่งกระทรวงหนึ่งก็มาตราหนึ่งคราวนี้ไอ้งบกลางเนี่ยที่เขาใส่เงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเขาใช้หัวข้อว่างบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มการบริโภคภายในประเทศอะไรอย่างนี้นะแล้วก็บอกตัวเลขมา150,000 กว่าล้านประเด็นคือพอคุณไปใส่ในหมวดงบกลางเนี่ยผมไม่เห็นไส้ในผมไม่เห็นไส้ในแต่งบกลางเขาจะอ้างได้ไหมว่างบกลางไม่จำเป็นต้องแจงไส้ในอาจารย์ถ้างบกลางพวกฉุกเฉินนะพวกฉุกเฉินนี่เราจะไม่รู้ไงใครเจ็บหรือว่าภัยพิบัติธรรมชาติเราก็ไม่รู้ใช่ไหมหรือว่าถ้างบอื่นมันชัดนี่เช่นงบบำเหน็จบำนาญนี่อยู่ในงบกลางนะบำเหน็จบำนาญอยู่เจ็บไข้ได้ป่วยของคนบำนาญเลื่อนขั้นต่างๆอยู่นี้หมดซึ่งอันนี้มันมีเหตุและผลเกณฑ์ของมันต่างๆมันขยับตัวไม่ได้แต่การที่เอางบดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยไปอยู่ในงบกลางแล้วเรียกว่างบกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วไปใส่งบกลางเลยมันไม่เห็นไส้ในคือปกติแล้วเนี่ยกฎหมายงบประมาณนอกจากจะมีร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเนี่ยมันจะมีเอกสารอยู่ชุดหนึ่งเขาเรียกว่าขาวคาดแดงมันจะเป็นขาวสีขาวแล้วคาดแดงมันจะพูดรายละเอียดหมดเลยที่จริงท่านผู้ชมสามารถไปดูได้ในเว็บไซต์ของสำนักงบประมาณใครที่จะต้องแบบติดต่อหน่วยงานราชการแล้วต้องประมูลหน่วยงานนะไปเปิดดูเล่มขาวคาดแดงเห็นโครงการเลยว่าสเปคของเป็นยังไงจะเห็นอยู่ในนั้นแต่พอเอาดิจิตอลวอลเล็ตไปใส่ในงบกลางใส่ไส้ไม่ได้มันไม่เห็นไส้คราวนี้ไอ้ความไม่เห็นไส้เนี่ยคือความกังวลใจของผมถ้าผมพูดในมุมของคนตรวจสอบก็คิดว่าไหนๆก็เป็นนโยบายเรือธงมันไม่น่าไปอยู่ในงบกลางมันมาตั้งสังกัดกระทรวงไหนว่าไปเลยแล้วควรจะลงรายละเอียดให้ได้ถูกต้องครับยกตัวอย่างเช่นคือท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่าถ้าให้อธิบายละเอียดหน่อยคือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องติดเครื่องยนต์4 ตัวในเครื่องบินนะการบริโภคภายในประเทศการลงทุนภายในประเทศรายจ่ายภาครัฐดุลการค้าที่ส่งออกมากกว่านำเข้าเขาเรียกเครื่องยนต์4 ตัวจะเห็นว่าใน4 ตัวเนี่ยตัวที่รัฐบาลเขาหยิบมาเล่นคือรายจ่ายภาครัฐคืองบประมาณที่เทลงไป2เพื่อให้เกิดคอนซัมชันหรือการบริโภคเขาต้องการติดเครื่อง2 ตัวนี้ในงบประมาณแต่กระตุ้น GDP เขาถึงเกิดโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคำกล่าวที่บอกว่าแม้ว่าคนรัฐบาลจ้างคนไปขุดดินแล้วกบฝังเนี่ย GDP ก็ขึ้นโง่สุดๆก็ขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะแค่ขุดก็จ่ายเงินหลวงลงไปฝังก็เงินหมุนชาวบ้านก็ไปใช้วิธีการแบบนี้เนี่ย GDP ขึ้นแต่ต้องไม่โกงถ้าโกงเนี่ยเงินมันจะไม่ถึงชาวบ้านแล้วมันจะไม่เกิดการหมุนอย่างเช่นจำนำข้าวเราเสียหายไปจำนวนเยอะผลประโยชน์ไปตกอยู่กับใครไม่ได้ตกกับชาวนาแน่นอนมันไม่ได้ไปที่ชาวนามันกลับกลายไปที่พ่อค้าคนกลางเงินมันก็ไม่หมุนใช่ไหมอาจารย์เหมือนกันกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตถ้าแจกตรงๆไม่มีปัญหาเพราะมันก็2 ตัวเครื่องยนต์ติดแต่ถ้ามันไปอยู่ในกระเป๋าของบริษัทที่พัฒนาระบบล่ะอันนี้เราเสีย3%นะอันนี้ผมไม่รู้นี่ไงอาจารย์บอกว่าอาจารย์เสีย3%เราเสีย3%ใช่ไหมแต่ผมยังไม่เห็นเลยเพราะว่าถ้าผมเห็นผมต้องเห็นในขาวคาดแดงไงผมให้เห็นว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ถูกผมต้องเห็นว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยท่านเอาไปใช้ในส่วนกลางในการพัฒนาระบบเท่าไหร่พัฒนาระบบเท่าไหร่เสียค่าคอมมิชชั่นในการเปลี่ยนเท่าไหร่ถูกต้องครับอาจารย์อันนี้ผมไม่เห็นแต่ไส้ไม่มีใช่เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็ต้องติดตามต่อว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าถ้าให้เล่าในรายละเอียดก็คือว่าดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลเนี่ยมันไม่เหมือนดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐบาลหาเสียงมาแล้วมันก็ไม่ใช่ดิจิตอลมันนี่คำว่าดิจิตอลมันนี่หมายความว่าไงในเมืองจีนเขาจะมีหยวนเป็นหยวนดิจิตอลหมายความว่าไม่ได้พิมพ์แบงก์ออกมาไม่ได้พิมพ์เหรียญออกมาแต่ว่าไม่ต้องพิมพ์อะไรออกมาอยู่ในตัวเลขครับแต่ค่าเงินเหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนเดิมเวลาซื้อกันก็ตื้อกันไปไม่ต้องพิมพ์แบงก์อาจารย์รู้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยพรบเงินตราเนี่ยทำได้แค่2 อย่างคือเหรียญกับธนบัตรถ้ารัฐบาลจะทำให้ถูกต้องไปแก้พรบเงินตราให้มีสกุลดิจิตอลเขาเรียกบาทดิจิตอลถ้าเป็นบาทดิจิตอลรัฐบาลเซฟเงินเลยไม่ต้องพิมพ์แบงก์
ไม่ต้องพิมพ์เหรียญก็ใช้ระบบเคลียร์ แล้ว ลิง ไม่ต้องเสียค่าเปลี่ยนด้วยใช่ไหม ถูกต้องครับก็จะเป็นระบบเคลียร์ลิงแต่ว่าตอนนี้ที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ยมันคือการแจกคูปองครับอาจารย์จะเป็นการแจกเงินแบบลุงตู่ที่โอนเงินเข้าแบบเป๋าตังค์คนละครึ่งมันก็ไม่ใช่ไอ้นี่มันเป็นคูปองครับอาจารย์เพราะว่าถ้าไม่ใช้ตามเวลาไม่ใช้ตามเวลาก็หมดไม่ใช้ตามร้านค้าที่ดีไซน์ไว้ก็ไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันคือคูปองที่ใช้ชั่วคราวแต่คนรับคูปองไว้ก็ไปขึ้นทันทีไม่ได้ใช่ไหมก็เห็นเขาบอกอยู่ว่าต้องรอจนจบใช่ไหมคือตอนนี้เขามีคณะกรรมการดูเรื่องนี้เขาก็บอกว่าโอเคมันมีคณะกรรมการดูว่าจ่ายเงินไหนได้จ่ายเงินไหนไม่ได้ซึ่งผมก็งงว่าอ้าวถ้านั้นก็เป็นรัฐบาลแจกคูปองเนี่ยถ้ารัฐบาลแจกคูปองก็แปลว่ารัฐบาลไม่ได้แจกดิจิตอลมันนี่แล้วผมอยากรู้ว่าถ้าคุณแจกคูปองคุณเสียเงินกี่พันล้านในการพัฒนาระบบแจกคูปองถูกต้องอันนี้แหละที่มีคนมันใช้เงินมากกว่าจำนวนที่แจกพอเราไปดูว่างบมาในการแจกคูปองเท่าไหร่ผมเห็นไหมผมไม่เห็นเพราะว่าเขาไปใส่ในงบกลางที่ผมไม่เห็นไส้ในแค่นี้เองเพราะฉะนั้นผมถามว่าเขาทุจริตแล้วหรือยังเขายังไม่ทุจริตแต่ว่าปปชแค่เขียนว่าห่วงก็ห่วงเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันน่าห่วงไหมมันน่าห่วงเพราะว่าเงินเยอะมากนะครับเงิน500,000 ล้านที่ใช้คราวนี้เนี่ยอาจารย์ประเทศไทยสร้างมอเตอร์เวย์ได้เลยนะเราสายนะเราได้มอเตอร์เวย์แบบปกติเราได้แต่ตะวันออกใช่ไหม500,000 ล้านนี่มอเตอร์เวย์ลงไปใต้เลยไปเลยนะอาจารย์อันนี้เราก็เห็นว่ามันถ้าดีเงินมันถึงมือครบแล้วมันไม่ตกหล่นไปที่คนอื่นมันก็เป็นนโยบายที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็รายจ่ายภาครัฐลงไปมันก็เป็นเครื่องยนต์2 ตัวของ GDP ที่ติดได้เหมือนกันครับมันก็เลยเกิดวัฒกรรมดันทุรังเพราะว่ามันไม่รายละเอียดคือรายละเอียดมันเปลี่ยนอยู่แต่เขาจะต้องแจกให้ได้เขาต้องแจกให้ได้เพราะว่าจึงเกิดคำว่าดันทุรังเพราะว่าถ้าแจกไม่ได้ก็เสียคนเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่รับปากไว้แล้วทำไม่ได้นั้นก็เข้าใจในความหนักใจนี้แต่ว่าความหนักใจนี้ก็ขอให้ไส้ในมันละเอียดถี่ถ้วนเพราะเงินมันจำนวนเยอะครับและเสร็จแล้วก็เกิดวัฒกรรมนักกู้ผ้าขม้าพันคอผมคิดว่านักกู้นี่ก็เป็นจริงๆนะกู้เยอะแล้วที่บอกสมัยก่อนบอกลุงตู่ชอบแจกกู้มาแจกรัฐบาลนี้หนักกว่าของลุงตู่อีกว่าจะลุงตู่มีเหตุผลนะมันเกิดโควิดไหมคือของอันนั้นมันเกิดโควิดใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้ผมบอกท่านผู้ชมแหละว่าเครื่องยนต์4 ตัว2 ตัวคือรายจ่ายภาครัฐกับการบริโภคลุงตู่ก็คิดเหมือนกันว่าช่วงนั้นมันช็อตใช่ไหมล่ะช่วงโควิดแกก็ต้องใส่เงินสร้างโลจิสติกก็ต้องทำแกก็ต้องใส่เงินน่ะพอใส่เงินลงไปก็ใช้วิธีนั้นแต่ในกรณีนี้เนี่ยผมคิดว่ามันหนักกว่านะเพราะมันจ่ายเงินเยอะมากกว่าตอนนี้คนถามหาคนละครึ่งมากเลยนะส่วนผ้าขาวม้าเนี่ยผมไม่ว่าเลยท่านนายกนะเพราะว่าผมเองก็พันคอผ้าขาวม้ามาหลายปีแล้วเหมือนกันมันคงขายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยากตอนนี้ไม่รู้ขายได้กี่ผืนแต่เรื่องกู้เยอะไปครับนี่เอาอีกคำหนึ่งงบเนี้ยเป็นงบที่มีแต่เจ๊งมีคำว่าเจ๊งเป็นวัฒกรรมอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะผมคิดว่าประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ผมคิดว่าประเทศไทยไม่เจ๊งไม่ได้แล้วก็มันยังไม่ได้เจ๊งเพราะว่าโดยคอนเซปต์แล้วเนี่ยการใส่เงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงไปโดยการแจกนะแล้วรายจ่ายภาครัฐลงการบริโภคภายในประเทศเกิดถ้ารัฐบาลเขาดีไซน์โครงการออกมาดีว่าเช่นเงินจ่ายปั๊บมันหมุนกี่รอบไม่ใช่ว่าจ่ายปั๊บแล้วยกตัวอย่างถ้าจ่ายปุ๊บเดินไปพารากอนไปซื้อหลุยส์วิตตองเงินมันก็จะไปฝรั่งเศสเลยหรือซื้อมือถือมันก็จะไม่หมุนถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเงินเนี่ยมันถูกเอาไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์หน้าหมู่บ้านอันนี้หมุนแน่นอนมันวินก็เอาไปใช้ต่อเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวไปใช้ตลาดไปรถพุ่มพวงจากรถพุ่มพวงไปซื้อของจากยี่ปัวเข้าไปโรงงานอันนี้หมุนอยู่ในเมืองไทยอันนี้คือการดีไซน์และอาจจะหลายรอบนะถูกต้องครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการแจกอย่างไรใช้บริษัทไหนเป็นตัวกลางแล้วหมุนได้กี่รอบมันยังไม่เจ๊งนะครับผมยืนยันว่ามันยังไม่ถึงขั้นว่าเจ๊งเพราะฉะนั้นคำว่างบประมาณเจ๊งเนี่ยนะเป็นวัฒกรรมที่ไม่ใช่ยังไม่ใช่เพราะว่าคนที่เขาชี้แจงเขาบอกแล้วประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ประเทศเราเจ๊งไม่ได้ต้องช่วยกันอาจจะมีการเติบโตที่ชะลอตัวเท่านั้นเองแต่ไม่ถึงกับวิกฤตและไม่ถึงกับคำที่จะใช้คำว่าเจ๊งอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับตอนนี้เราไปดูเรื่องดีมากก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันว่ามองเรื่องของความสามารถของรัฐบาลในการชี้แจงและความสามารถของฝ่ายค้านในการหยิบประเด็นขึ้นมาค้านอย่างไรบ้างสักครู่ครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ